สวัสดีครับพบกับช่อง Good Family Farm นะครับเช้านี้ผมมาอัปเดตผักอายุผักของกรีนโอ๊กนะครับอายุผักประมาณ24 วันเกือบ25 วันแล้วนะครับเดี๋ยวลูกค้าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับรออีกสัก2 อาทิตย์ก็สามารถเก็บขายได้แล้วนี่เฉพาะกรีนโอ๊กอย่างเดียวนะครับผักสวยๆลูกค้าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับใจเย็นๆอันนี้ก็จะเป็นคอร์สนะครับช่วงหน้านี้ก็จะมีโรคเยอะหน่อยอันนี้ก็จะเป็นเลดโอ๊ก